เวลาอยู่ว่างๆอย่าอยู่เฉยๆหายใจไปพูดโทไปก็ยังดีอย่าให้ใจทิ้งเปล่าๆมีเวลา5 นาที10 นาทีเก็บให้หมดนะที่วัดพอถึงหน้าร้อนตัวแมงวีเยอะ มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆไม่รู้จักอยู่ในกรุงเทพเป็นแมลงเล็กๆไม่น่ากลัวอะไรเวลามันเกาะนะมันดูมันเฉยๆทุกคนมันแทะเนื้อเป็นแผลติดเชื้อต้องระวังนะคนในเมืองไม่รู้จักเห็นตัวเล็กๆนะฤทธิ์เยอะพอหลวงพ่อพูดถึงแมงวีพวกเรารู้สึกไหมใจเราเริ่มระวังแล้วใจพยายามรวมการปฏิบัตินะเข้าในชีวิตจริงๆให้ได้อย่าเก่งตอนนั่งสมาธิตอนเดินจงกรมนะเวลาที่เหลือปฏิบัติไม่เป็นนะก็ไม่ได้ผลนะเพราะวันหนึ่งเรามีเวลาทำในรูปแบบไปนั่งสมาธิเดินจงกรมไม่มากงานเราเยอะแต่ละวันไม่เหมือนคนโบราณทำไร่ทำนาพอพระอาทิตย์ขึ้นก็ไปทำอาทิตย์ตกก็เลิกแล้วทำอยู่ช่วงเดียวปีหนึ่งว่างตั้งหลายเดือนงั้นมีเวลาถ้าสนใจการภาวนามีเวลาเยอะแยะเลยของเราทุกวันนี้ทำไม่ได้งานเยอะแยะไม่รู้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นหรือเปล่าเรามีวัตถุเยอะขึ้นคนโบราณไม่ค่อยมีวัตถุแต่เขามีเวลาเยอะกว่าเรานี่เราเลือกไม่ได้เราเกิดในยุคนี้นะรู้สึกว่าทาแล้วแมงวีมันชอบนะมัน ตรงไหนที่ทาไว้มันมาหาขาดสติไหมเก่งเฉพาะในห้องปฏิบัติไม่ได้นะไม่ว่าทำอะไรนะมีสติไปอย่างหลวงพ่อแต่ก่อนมีพัดอยู่อันหนึ่งนะพัดแบบเนี้ยนั่งพัดไปเรื่อยๆเวลาหน้าร้อนนะสบายพัดรู้สึกเวลาพัดอย่างนี้นะพอมองลงมาเห็นแขนเห็นเหมือนหุ่นยนต์นะเห็นร่างกายเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเคลื่อนไหวไปนั่นไม่ใช่เราเวลาที่เราอยู่ในชีวิตธรรมดานะการปฏิบัติมันทำได้2 ระดับอันหนึ่งเรามีสติแล้วก็เห็นร่างกายเคลื่อนไหวไปถ้าเกิดปัญญามีปัญญาในชั่วแวบเดียวมันจะเห็นในตัวที่เคลื่อนไหวนะไม่ใช่เรามันเป็นแค่วัตถุเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งอย่างพวกเราถ้าจะปฏิบัติเนี้ยนะเรานั่งอยู่รู้สึกร่างกายมันนั่งอยู่เพราะรู้สึกนะไม่วอกแวกไปคิดโน้นคิดนี้ลืมตัวเองตรงที่เรานั่งอยู่รู้ว่านั่งอยู่นะเรียกว่าเรามีสติ
เห็นร่างกายมันนั่งแล้วตรงที่สัญญามันเข้าไปหมายความเป็นไตรลักษณ์ของร่างกายอย่างหลวงพ่อจะหมายลงไปที่ตัวอนัตตามันไม่ใช่ตัวเราบางคนหมายอนิจจังบางคนหมายทุกขังหลวงพ่อจะหมายเป็นอนัตตาอันนี้เป็นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะไม่ได้เลือกหรอกบางคนเห็นอนิจจังบางคนเห็นทุกขังบางคนเห็นอนัตตาวันนี้มันเยอะจริงๆตรงที่สัญญาเข้าไปหมายนะร่างกายว่าเป็นอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตาเนี่ยปัญญามันจะเกิดพอมันหมายรู้ร่างกายด้วยความเป็นไตรลักษณ์ปัญญามันก็จะเกิดไม่เห็นร่างกายมันตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไม่ใช่เราอาศัยสติระลึกรู้ความมีอยู่ของร่างกายร่างกายยืนร่างกายเดินร่างกายนั่งร่างกายนอนรู้สึกนะสติเป็นตัวรู้สึกสัญญาเป็นตัวเข้าไปหมายรู้อย่างคนทั่วไปเวลารู้สึกในร่างกายเนี่ยสัญญาจะหมายรู้ว่านี่ตัวเราพวกเรารู้สึกไหมเวลาเรานึกถึงร่างกายนี่ตัวเราหมายรู้ว่าเป็นตัวเราเพราะฉะนั้นคนทั่วไปมันไม่เกิดปัญญาเพราะมันไม่เคยหมายรู้ว่าไม่ใช่ตัวเรานี่เราลองหัดมองร่างกายเราเนี่ยในมุมของความเป็นไตรลักษณ์ดูบ้างร่างกายถ้าถนัดอนิจจังนะก็ดูร่างกายหายใจออกเกิดแล้วก็ดับร่างกายที่หายใจเข้าเกิดแล้วก็ดับร่างกายที่ยืนที่เดินที่นั่งที่นอนเกิดแล้วก็ดับร่างกายที่เคลื่อนไหวร่างกายที่หยุดนิ่งเกิดแล้วก็ดับไปนี่เรามีสติรู้เรื่อยๆแล้วถ้าสัญญามันไม่หมายรู้เราก็ได้ช่วยมันพิจารณานะแต่ตรงที่มันหมายรู้ความเกิดดับเนี่ยเรียกว่าเรามีสัญญาที่ดีเกิดขึ้นแล้วอันนี้เห็นอนิจจังนะเรื่องอนิจจสัญญาสัญญาที่ดีที่ใช้ทำวิปัสสนานั้นก็มีดูความเป็นอนิจจังนะอนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญาคือหมายรู้ความไม่เที่ยงความถูกบีบคั้นความไม่อยู่ในอำนาจบังคับมองมุมใดมุมหนึ่งก็ได้แล้วแต่ความถนัดอย่างพวกมีศรัทธาเยอะๆอะไรนะเห็นร่างกายนั้นก็จะรู้สึกร่างกายมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะร่างกายที่หายใจเข้าเกิดแล้วดับหายใจออกเกิดแล้วดับอะไรถ้าพวกมีปัญญาแก่กล้ามันมักจะหมายรู้อนัตตสัญญานะมองในมุมของอนัตตาอย่างเรานั่งอยู่อย่างนี้เราเห็นร่างกายมันนั่งไม่ใช่เรานั่งร่างกายมันหายใจไม่ใช่เราหายใจเนี่ยถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นนะมันจะเดินวิปัสสนาได้คือสามารถเห็นไตรลักษณ์เห็นความเป็นไตรลักษณ์ของรูปธรรมของนามธรรมนั่นคือตัววิปัสสนาถ้ายังไม่เห็นไตรลักษณ์ก็ช่วยมันหมายรู้หน่อยถ้ามันไม่ยอมหมายก็ช่วยมันหมายอย่างครูบาอาจารย์วัดป่าท่านสอนก่อนเนี้ยนะให้พุทโธให้พิจารณากายตรงพุทโธจิตสงบมีสมาธิแล้วมันไม่มีสัญญาไปหมายรู้นะร่างกายเมื่อเป็นไตรลักษณ์ท่านก็เลยให้พิจารณาร่างกายไป
ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกแต่ละส่วนแต่ละส่วนเป็นแค่วัตถุธาตุไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราอะไรเงี้ยมีแต่ความไม่เที่ยงอย่างผมเราก็ไม่เที่ยงเคยดำแล้วก็ขาวอะไรเงี้ยเคยสั้นแล้วก็ยาวยาวแล้วก็หลุดออกไปเนี่ยดูอย่างนี้เป็นการกระตุ้นให้สัญญามันทำงานสัญญาที่ดีแต่บางคนถ้าเคยเจริญปัญญามาตั้งแต่ชาติก่อนๆหรือชาตินี้เคยได้ยินได้ฟังจิตมันก็สามารถไปหมายรู้ไตรลักษณ์โดยที่เราไม่ต้องเจตนาเพราะฉะนั้นถ้าจิตเราหมายรู้ไตรลักษณ์โดยไม่เจตนาได้ก็ไม่ต้องไปช่วยมันหมายเป็นการสร้างภาระให้จิตมากขึ้นไปอีกอย่างถ้าเรานั่งพัดเนี่ยสมมติเราพัดอย่างนี้นะแล้วอยู่ๆปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกเลยเนี่ยมันไม่ใช่เราอะอย่างเนี้ยสัญญามันหมายรู้ถูกนะปัญญามันเกิดเลยตัวนี้ไม่ใช่เรานะปัญญาเป็นตัวตัดอะไรตัดความเห็นผิดตัดความคิดผิดตัดความยึดถือผิดนะยึดถือเมื่อไหร่ก็ผิดนั่นแหละเนี่ยหน้าที่ของปัญญาเป็นตัวตัดตัวสติเป็นตัวจับว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยร่างกายเป็นยังไงความรู้สึกนึกคิดเป็นยังไงเนี่ยเป็นตัวจับว่ามีอะไรเกิดขึ้นในร่างกายในจิตใจนี่พอสติจับแล้วบางคนจับแล้วอยู่เฉยๆนะไม่เกิดปัญญาอย่างเรามีสติจับเห็นร่างกายหายใจแล้วก็ไม่คิดเรื่องอื่นเลยนะจ้องอยู่ที่ร่างกายหายใจปัญญาไม่เกิดสงบเฉยๆนะสงบอยู่เฉยๆได้สมถะได้พักผ่อนแต่ถ้าสัญญามันเข้าไปหมายนะอย่างหายใจอยู่เนี่ยมันหมายรู้ลงไปนะร่างกายที่หายใจเข้าไม่เที่ยงร่างกายหายใจออกไม่เที่ยงหายใจเข้าก็เพื่อหนีทุกข์หายใจออกก็เพื่อหนีทุกข์นะกินอาหารก็เพื่อหนีทุกข์ขับถ่ายก็เพื่อหนีทุกข์เนี่ยก็ดูอย่างนี้ถ้ามันไปหมายรู้ได้เองนะดีที่สุดอ่ะถ้ามันไม่หมายรู้มันไปรู้มีสติเฉยอยู่ เราต้องช่วยมันพิจารณาลงไปแต่ถ้ามันสามารถหมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์โดยไม่เจตนาได้อันนั้นดีนะดีที่สุดเลยเรานั่งอยู่เราเห็นตัวที่นั่งอยู่นะเป็นแค่รูปมันนั่งไม่ใช่เรานั่งนะแต่ถ้าหมายรู้ผิดมันจะตัวที่นั่งอยู่เนี่ยคือเรานั่งเวลาหายใจเข้าหายใจออกนะถ้าหมายรู้ผิดมันก็เป็นเราหายใจถ้าหมายรู้ถูกก็เห็นแค่รูปมันหายใจไม่ใช่เรางั้นตรงที่อาศัยการหมายรู้ถูกนะต่อไปปัญญามันก็ล้างความเห็นผิดได้พอหมายรู้ถูกบ่อยๆนะเวลาคิดมันก็คิดถูกแล้วก็มันก็เกิดความเห็นถูกขึ้นมาหมายรู้ผิดเวลาคิดถึงร่างกายมันก็เป็นเรานะเรานั่งแล้วก็เกิดความเห็นผิดว่าเรามีอยู่จริงๆเพราะฉะนั้นอาศัยสตินะรู้สึกถึงความมีอยู่ของร่างกายอาศัยสัญญามองร่างกายในมุมของไตรลักษณ์มุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะรู้ไปเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งปัญญาคือความเข้าใจปัญญาเป็นตัวความรู้ถูกความเข้าใจถูกก็จะเกิดเมื่อปัญญาเกิดเนี่ยมันก็จะล้างความเห็นผิดหมายรู้ผิดคิดผิดก็เลยเกิดความยึดถือนะพอหมายรู้ถูกเวลาคิดถึงร่างกายมันไม่ใช่เราแล้วมันแค่วัตถุมันก็ไม่ยึดถือนะเนี่ยกระบวนการทำงานนะ
อาศัยสติอาศัยสัญญาพัฒนาจนเกิดปัญญาขึ้นมาปัญญาไม่ใช่เรื่องคิดเอาถ้าคิดเอานะเป็นจินตามยปัญญายังเจืออยู่กับการคิดแต่ปัญญาที่ล้างกิเลสได้จริงมันเป็นวิปัสสนาปัญญาวิปัสสนามาจากคำว่าวิกับปัสสนะปัสสนะคือการเห็นวิก็เห็นแจ้งเห็นจริงเห็นถูกต้องคือเห็นไตรลักษณ์นั่นเองเห็นว่าไม่ใช่ตัวใช่ตนนะงั้นอาศัยสตินะระลึกรู้รูปนะหรือระลึกรู้เวทนาระลึกรู้สังขารระลึกรู้จิตก็ได้นะแบบเดียวกันนัยยะอย่างเดียวกันนี่หลวงพ่อยกตัวอย่างร่างกายก่อนในความเป็นจริงแล้วจะเริ่มจากการดูกายก็ได้เวทนาหรือดูจิตหรือเจริญธรรมานุปัสสนาก็ได้แล้วแต่ความถนัดสติระลึกรู้กายสัญญาหมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์ของกายปัญญาก็เกิดสติระลึกรู้เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์สัญญาหมายรู้นะอย่างถูกต้องนะปัญญาก็เกิดก็วางพอปัญญาเกิดนะมันจะละมันจะวางมันเป็นตัวตัดนะปล่อยวางมันวางของมันเองนะไม่มีใครสั่งปัญญาให้เกิดได้หรอกอาศัยการเจริญสติแล้วก็หมายรู้ให้ถูกไปเรื่อยๆนั่งอยู่อย่าไปคิดว่าเรานั่งนะพยายามรู้สึกไปถ้ามันมองไม่เห็นด้วยตัวเองพยายามรู้สึกว่ารูปมันนั่งร่างกายมันนั่งดูอย่างนี้เรื่อยๆต่อไปไม่ได้เจตนาเวลาร่างกายเคลื่อนไหวไม่เห็นรูปมันเคลื่อนไหวไม่ใช่เราเคลื่อนไหวเนี่ยพอมีความหมายรู้ถูกเกิดความคิดถูกต่อไปก็เกิดความเห็นถูกตัวความเห็นถูกนะตัวปัญญาแล้วหมายรู้ให้ถูกก็ความเห็นถูกหรือตัวปัญญามันก็จะเกิดนี่นักปฏิบัติบางคนนะรังเกียจสัญญาบอกสัญญาเนี่ยไม่ดีเป็นศัตรูของปัญญาสัญญาจำเป็นนะและในความเป็นจริงสัญญาเกิดร่วมกับจิตทุกดวงไม่มีจิตที่ไม่มีสัญญาเพียงแต่เป็นสัญญาที่ถูกหรือสัญญาที่ผิดเท่านั้นเององค์ธรรมบางอย่างนะเกิดร่วมกับจิตทุกดวงอย่างเวทนาเนี่ยความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆอะไรเนี่ยเกิดร่วมกับจิตทุกดวงจิตพระอรหันต์ก็มีสัญญามีเวทนามีโสมนัสเวทนามีความสุขกับอุเบกขาเวทนาถ้าจิตของคนทั่วไปที่ไม่ใช่พระอรหันต์ก็จะมี3อย่างเวทนามีโสมนัสมีความสุขนะมีโทมนัสมีความทุกข์แล้วก็มีอุเบกขาไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยเวทนาก็เกิดร่วมกับจิตทุกดวงสัญญาก็เกิดร่วมกับจิตทุกดวงเพียงแต่สัญญาของคนทั่วๆไปที่ไม่ได้ฟังธรรมะมันเป็นสัญญาที่วิปลาสนะสัญญาของคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วเป็นสัญญาที่ถูกต้องก็เห็นไตรลักษณ์หมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์เนี่ยอย่างนี้เป็นสัญญาที่วิเศษงั้นอย่าไปเกลียดสัญญาสัญญานั้นเกิดร่วมกับจิตทุกดวงอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะหมายรู้ผิดหรือมันจะหมายรู้ถูกเท่านั้นเองนี่ส่วนใหญ่ถ้าไม่เคยภาวนานะไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมะเวลาดูร่างกายมันจะหมายรู้ว่านี่คือตัวเราเนี่ยร่างกายมันนั่งร่างกายมันคันร่างกายมันอย่างนั้นอย่างนี้หรือจิตใจมันสุขจิตใจมันทุกข์ใครสุขเราสุขใครทุกข์เราทุกข์ใครโลภเราโลภใครโกรธเราโกรธใครหลงเราหลงถ้าหมายรู้ถูกก็จะเห็นนะร่างกายมันก็ไม่ใช่เราสุขทุกข์มันก็ไม่ใช่เราดีชั่วมันก็ไม่ใช่เรานะจิตใจก็ไม่ใช่เราไม่มีเรารูปไม่ใช่เรานะเวทนาสัญญาสังขารไม่ใช่เราจิตก็คือตัววิญญาณก็ไม่ใช่เราไม่มีเรานะ
อันนั้นเป็นปัญญานะแล้วเป็นปัญญาถ้ากำลังของศีลสมาธิปัญญาของเราแก่กล้านะตัวนั้นจะเกิดเป็นโลกุตระปัญญาขึ้นมาก็จะล้างกิเลสล้างสังโยชน์ออกจากใจได้เด็ดขาดงั้นอย่าไปรังเกียจสัญญาแต่หัดหมายรู้หัดหมายรู้ให้ถูกเวลาสมมติเราเห็นแฟนเราเดินมาคนทั่วไปหมายรู้ผิดบอกอุ้ยแฟนเรามาแล้วถ้าหมายรู้ถูกก็เห็นมันเป็นแค่ปรากฏการณ์มีรูปที่เคลื่อนไหวเป็นวัตถุเคลื่อนที่มาอะไรเงี้ยแต่นี้ต้องภาวนาละเอียดแล้วนะเอาแค่ดูตัวเองก่อนไปดูคนอื่นมันดูลำบากดูลงที่ตัวเองตัวอะไรนั่งอยู่ลองถามใจตัวเองตัวอะไรที่มันนั่งอยู่ตอนนี้เรานั่งหรือร่างกายมันนั่ง ให้เวลานิดหนึ่งในการถามใจตัวเองว่าตัวอะไรที่นั่งอยู่ตรงนี้ใครเห็นว่าเรานั่งยกมือสิซื่อๆเลยดีมากใครเห็นว่ารูปมันนั่งอยู่วัตถุมันตั้งอยู่ใครเห็นตรงนี้ยกมือสิพวกที่เหลือคือไม่เห็นใช่ไหมส่วนใหญ่นะงงบอกแล้วว่าให้ถามใจตัวเองนะถามใจตัวเองดูไอ้ตัวที่นั่งอยู่เนี่ยเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเรานั่งหรือเป็นแค่รูปมันนั่งอยู่นะถ้ามันเป็นเรานั่งนะอันนั้นแสดงว่าสัญญาของเรายังเพี้ยนอยู่เรียกสัญญาวิปลาสสัญญาวิปลาสไม่ใช่แปลว่าคนบ้านะแต่เป็นหมายรู้ที่ผิดจากความเป็นจริงสัญญาวิปลาสร่างกายนะมันไม่ใช่ตัวเรามันเป็นวัตถุเบื้องต้นก็ยืมเชื้อเกิดของพ่อของแม่มาคนละครึ่งเซลล์แล้วอาศัยน้ำอาศัยอากาศอาศัยอาหารซึ่งเป็นของโลกทั้งหมดเลยเลี้ยงจนตัวโตขึ้นมามันเป็นของใครมันเป็นของโลกมันไม่ใช่ของเราอย่างบางคนเลี้ยงหมูนะถ้าเลี้ยงหมูไปให้ข้าวกินให้รำกินนะถ้าหมูตัวโตขึ้นมาถามว่าเป็นหมูของใครก็หมูของเรานะคนในโลกก็จะเป็นอย่างนั้นร่างกายนี้เหมือนกันเหมือนหมูตัวหนึ่งอะเราเลี้ยงไว้ก็เป็นหมูของเราตัวเนี้ยแต่ถ้าหมายรู้ถูกเราจะเห็นก็แค่วัตถุก้อนหนึ่งเท่านั้นเองนะเป็นวัตถุที่มีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นหัดมีสติรู้สึกอยู่ที่ร่างกายนะถ้าสติระลึกอยู่ที่ร่างกายก็หัดลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งหัดมองร่างกายในมุมของความเป็นไตรลักษณ์บ้างอย่าเอาแต่ว่านี่คือเรานี่คือเราแล้วต่อไปปัญญาความรู้ถูกความเข้าใจถูกมันก็จะเกิดขึ้นมันจะล้างกิเลสได้กิเลสก็คือความรู้ผิดความเข้าใจผิดทั้งหลายนั่นแหละตัวอวิชชาความรู้ผิดก็ล้างด้วยตัววิชาวิชาก็เป็นปัญญาชั้นสูงงั้นมีสตินะถ้าสติระลึกรู้ร่างกายหมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์ของกายถ้าจิตมันไม่หมายรู้ก็ช่วยมันพิจารณาว่าร่างกายเป็นแค่วัตถุเป็นก้อนธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกร่างกายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลานั่งนานๆก็ทุกข์เดินนานๆก็ทุกข์ยืนนานๆก็ทุกข์นอนนานๆก็ทุกข์หิวไปก็ทุกข์อิ่มไปก็ทุกข์ปวดปวดฉี่ก็ทุกข์อะไรเงี้ยดูไปเรื่อย
อย่างนี้ก็เรียกว่าเราหมายรู้ถูกหมายรู้ความเป็นทุกข์ของมันถ้าหมายรู้ความเป็นก้อนธาตุเป็นวัตถุนี่หมายรู้ความเป็นอนัตตาไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาหมายรู้ความไม่เที่ยงก็ได้เวลาระลึกถึงร่างกายนะหมายรู้ลงไปมีหลายระดับอย่างหยาบเราก็รู้สึกนะร่างกายตอนนี้เป็นหนุ่มเป็นสาวแต่ก่อนเป็นเด็กอย่างนี้หรือถ้าอายุเยอะขึ้นหน่อยร่างกายตอนนี้แก่เมื่อก่อนเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเมื่อก่อนนั้นก็เป็นเด็กอะไรเงี้ยร่างกายนี้ไม่เที่ยงเลยนี่ดูแบบหยาบๆนะให้ดูอย่างละเอียดนี่ก็เห็นนะร่างกายที่หายใจออกก็ไม่เที่ยงร่างกายหายใจเข้าก็ไม่เที่ยงนี่ดูได้หลายระดับนะอย่างหยาบที่สุดก็ดูเป็นช่วงเวลายาวๆลงไปดูรูปถ่ายของเราสิที่ถ่ายเมื่อ 2-3 ปีก่อนกับ5 ปีก่อน10 ปีก่อนนะลองไปดูแล้วมันจะสอนเราร่างกายนี้ไม่เที่ยงเมื่อก่อนตัวเล็กนิดเดียวตอนนี้ตัวโตอะไรเงี้ยเมื่อก่อนหน้าตาสวยตอนนี้เหี่ยวอะไรเงี้ยอย่างเนี้ยช่วยมันช่วยมันพิจารณาเอารูปมาดูแล้วพิจารณาเป็นการหัดกระตุ้นให้ดูความไม่เที่ยงของร่างกายดูได้หลายระดับนะอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดอย่างละเอียดแล้วดูเป็นขณะไปเลยอันนี้เป็นการดูกายนะสติระลึกรู้กายหมายรู้กายอย่างถูกต้องว่าเป็นไตรลักษณ์หมายไปเรื่อยๆระลึกรู้กายแต่จะไปหมายรู้โดยไม่มีของจริงมารองรับไม่ได้นะอย่างเราต้องมีสติระลึกรู้กายที่กำลังนั่งอยู่แล้วหมายรู้ลงไปขณะเนี้ยตัวเนี้ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างเนี้ยปัญญามันจะเกิดนะปัญญาจากวิปัสสนามันจะเกิดขึ้นแต่ถ้าอยู่ๆเราก็นั่งคิดนะลืมร่างกายนี้ไปแต่นั่งคิดตอนเด็กๆแล้วหน้าตาอย่างนี้ตอนนี้หน้าตาอย่างนี้แก่แล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ไม่มีของจริงรองรับนะอันนั้นใช้ไม่ได้ฟุ้งซ่านคิดไปแล้วก็ฟุ้งซ่านในธรรมะบางทีคิดไปเพลินๆจิตรวมคิดอย่างนั้นได้สมถะนะแต่มันไม่เป็นวิปัสสนาวิปัสสนาต้องมีของจริงมาแสดงให้ดูเรียนจากของจริงเห็นจากของจริงแล้วก็เข้าใจความจริงจากของที่มีอยู่จริงไม่ใช่ของในมโนภาพงั้นบางที่นะเขาก็สอนกันนะให้คิดพิจารณาร่างกายลงเป็นไตรลักษณ์ตลอดเวลาเลยคิดไปเรื่อยๆแต่สติหนีไปที่อื่นนะหนีไปอยู่ในโลกของความคิดนะจิตจะจมอยู่ในโลกของความคิดแล้วก็ไปคิดเรื่องร่างกายไม่ใช่ตัวเราอะไรอย่างมากที่สุดได้แค่สมถะได้ความสงบงั้นเราต้องมีของจริงมารองรับนะมีเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติเนี่ยหลวงพ่อพุธสอนเรื่อยๆนะว่าต้องให้จิตมีเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติอย่างเรามีร่างกายเนี่ยเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติระลึกอยู่ในกายพอระลึกอยู่ในกายอย่างขณะนี้กายมันนั่งอยู่เราระลึกร่างกายที่นั่งร่างกายขยับเนี่ยเราระลึกอยู่ถ้าระลึกอยู่เฉยๆก็ได้สมถะถ้ามันเกิดไปหมายรู้ขึ้นมานะเฮ้ยตัวนี้มันไม่ใช่เราอะนะหมายรู้ถูกต่อไปปัญญามันจะเกิดปัญญาเกิดไม่ล้างกิเลสได้เป็นวิปัสสนาปัญญาแต่ถ้าไม่มีของจริงมารองรับนะมันเป็นจินตามยปัญญาจินตนาการเอาเองนะถ้านั่งฟังหลวงพ่อเทศแล้วก็คิดตามตรงที่นั่งฟังเอาเข้าใจด้วยกันฟังนั่นก็เป็นสุตตมยปัญญาถ้าคิดเอาไม่มีความจริงมารองรับนะก็เป็นจินตามยปัญญาแต่ถ้ามีที่ตั้งของสติ
ที่ตั้งของสติก็เรียกว่าสติปัฏฐานนั่นแหละนะจิตต้องมีเครื่องระลึกนะหลวงพ่อพุธท่านใช้คำนะให้จิตมีเครื่องระลึกให้มีเครื่องระลึกของจิตนะให้มีเครื่องรู้ของจิตให้มีเครื่องระลึกของสติท่านใช้คำนี้ให้มีเครื่องรู้ของจิตแม้ร่างกายนี้ถูกรู้เป็นสิ่งที่ถูกรู้เรียกเป็นเครื่องรู้ภาษาของท่านเนี่ยร่างกายก็เป็นเครื่องรู้ของจิตนะแล้วเป็นที่ระลึกของสติสติตามระลึกร่างกายนี้ไปนะแล้วถ้ามันเคยได้ยินได้ฟังเรื่องไตรลักษณ์อะไรเงี้ยมาหรือเคยภาวนามาก่อนเคยเจริญปัญญามาก่อนนะมันจะเห็นไตรลักษณ์โดยไม่ได้เจตนาถ้ามันไม่เห็นไตรลักษณ์ช่วยมันคิดพิจารณาลงไปแต่คิดพิจารณาตัวนี้มีของจริงนะมีเครื่องระลึกของจิตเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติมีร่างกายหรือมีเวทนาหรือมีสังขารความปรุงดีปรุงชั่วอันนี้วันนี้หลวงพ่อยกตัวอย่างเรื่องกายนะแล้วพูดทีเดียวหลายๆตัวเดี๋ยวงงจับหลักไม่ได้อันนี้พอจับหลักได้ยังเวลาสติระลึกรู้กายนะกายเป็นเครื่องรู้ของจิตนะเป็นสิ่งที่รองรับความรับรู้ของจิตนะเป็นเครื่องระลึกของสตินะเคลื่อนไหวเนี่ยสติเป็นเครื่องระลึกรู้ไปนะแล้วถ้ามีสัญญาหมายลงไปปุ๊บนะว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างหลวงพ่อจะเห็นอนัตตาไม่ใช่เราเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุจิตมันก็ตัดกิเลสลงไปนั่นตัวที่ตัดกิเลสลงไปนะตัวปัญญาครั้งหนึ่งเข้าไปกราบหลวงพ่อพุธที่วัดป่าสารวันแต่เข้าทางหลังวัดนะเดินเข้าไปถนนนั้นน่ะเต็มไปด้วยหมาแล้วหมานะมาไว้เต็มเลยแทบจะทุกย่างก้าวนะถ้าเดินไม่ดีเหยียบแน่นอนเลยเราก็เดินไปก็ใจก็ขยักขยงนะแต่ก็ยังพอทนได้ไปเจอขี้หมากองแชมป์เขายังเปียกๆอยู่นะก็มีหนอนด้วยแมงวันหัวเขียวตัวโตๆเขามาเกาะมันบินขึ้นมามั่งแหมเราก็หวาดเสียวนะมันบินขึ้นมาเดี๋ยวมันมาเกาะเราใจนี้รู้สึกรังเกียจอย่างร้ายแรงเลยนะเสร็จแล้วสติมันระลึกลงไปในกองขี้หมานะจิตตั้งมั่นสติระลึกลงไปที่กองขี้หมาแล้วมันจัดแจงแยกขี้หมานะปัญญามันแยกกองขี้หมานั้นส่วนหนึ่งเป็นกลิ่นของมันมาตามลมส่วนที่มันเปียกๆก็เป็นธาตุน้ำนะแล้วเราดูลงไปตัวของมันนะพอกำลังของจิตมันแก่กล้าจริงนะจิตมันทะยานเข้าไปใส่กองขี้หมานะแล้วมันไปแยกกองขี้หมาไม่ใช่ไปคุ้ยเขี่ยนะมันเข้าไปดูกองขี้หมานะธาตุน้ำส่วนธาตุน้ำนะน้ำแยกให้เราดูเลยธาตุลมส่วนธาตุลมธาตุไฟส่วนธาตุไฟสุดท้ายมันกลายเป็นดินเฉยๆไม่มีคำว่าสะอาดหรือคำว่าสกปรกนะเนี่ยอันนี้เป็นกระบวนการที่จิตมันลงไปหมายรู้ความเป็นธาตุของขี้หมาแล้วปัญญาเกิดรู้ถูกเข้าใจถูกว่าจริงๆก็เป็นแค่วัตถุธาตุไม่น่ายินดีไม่น่ายินร้ายอะไรทั้งสิ้นเลยเป็นกลางเสมอกับแผ่นดินที่เรียบร้อยสวยงามนั่นแหละเนี่ยกระบวนการนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะเห็นขี้หมาใจขยักขยงใช่ไหมรู้ทันใจที่ขยักขยงสมาธิเกิดจิตพุ่งลงไปที่กองขี้หมานะแล้วก็สัญญาลงไปหมายรู้ความเป็นธาตุของมันสุดท้ายปัญญา
ตัดความรู้สึกรังเกียจออกไปหมดก็เดินสบายใจนะไม่กลัวขี้หมาแต่ไม่เหยียบเลยนะเพราะสติดีเรื่องอะไรจะเหยียบเราก็ไม่ต้องเหยียบไม่ใช่อุเบกขาแล้วก็ย่ำมันไปทุกกองเพื่อเป็นการฝึกจิตให้ไม่รังเกียจอันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรย่ำไปแล้วไม่มีใครก็อยากเข้าใกล้นี่หลวงพ่อก็ดูขี้หมานี่แยกขี้หมาเสร็จนะก็เข้าไปกราบหลวงพ่อพุธหลวงพ่อพุธบอกว่านักปฏิบัติวันนี้ผ่องใสทำอะไรมาบอกไปดูขี้หมามาที่ยกตัวอย่างขี้หมานะเป็นตัวอย่างให้พวกเราดูกายของเราเนี่ยให้เหมือนกองขี้หมาให้ได้อะร่างกายนี้มีดินไหมมีน้ำไหมมีลมอยู่ไหมมีไฟอยู่ไหมถ้าเราหมายรู้ลงไปว่าร่างกายมันแค่วัตถุธาตุมีธาตุดินน้ำไฟลมอยู่ในร่างกายปัญญามันก็ตัดความหลงผิดนี่มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นธาตุเป็นของประจำโลกไม่น่ายึดถืออะไรเพราะว่ามันไม่ใช่ของเรายึดมันทำไมลองดูร่างกายของตัวเองนะโดยเทียบกับไอ้กองขี้หมาที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังไหมจิตต้องตั้งมั่นนะอย่างพอหลวงพ่อเห็นขี้หมาแล้วจิตรังเกียจสติระลึกรู้ความรังเกียจดับจิตส่งสมาธิขึ้นมาทันทีพอจิตมีสมาธินะตามองเห็นขี้หมาเนี่ยพอตามองเห็นปุ๊บสัญญาหมายรูปนี้จริงๆเป็นแค่วัตถุธาตุกล่องเนี้ยไม่น่ารังเกียจอะไรไม่น่ารักไม่น่าชังงั้นเวลาเราเดินปัญญานะเวลามันพ้นไปแล้วมันไม่รักแล้วมันไม่ชังนะไม่มีอภิชฌาความรักใคร่ยินดีพอใจไม่มีโทมนัสความไม่พอใจเพราะในสติปัฏฐานนะจะเริ่มต้นจากการมีวิหารธรรมมีเครื่องรองรับให้จิตรู้ให้สติระลึกนะเรียกว่ามีวิหารธรรมอย่างใช้กายในกายเป็นวิหารธรรมไม่ใช่เป็นวิหารธรรมดูกายเฉยๆหาแต่ความสุขอันนั้นไม่ใช่ต้องมีอาตาปีมีความเพียรที่จะแผดเผากิเลสไม่ใช่ดูร่างกายแล้วก็เฉยๆสบายๆไปต้องดูแล้วไม่ให้กิเลสงอกงามนะมีสัมปชัญญะรู้ว่าที่เราดูเนี่ยเพื่อให้รู้ถูกเพื่อให้เข้าใจถูกท่านบอกว่ากายเยกายานุปัสสีวิหารติวิหารติคือเป็นวิหารธรรมอาตาปีมีความเพียรแผดเผากิเลสนะสัมปชัญโนนะมีสัมปชัญญะรู้ว่าเราทำอะไรเพื่ออะไรนะมีสติพอมีสติแล้วเนี่ยถัดจากนั้นก็เป็นคำว่าวินัยะโลเกอภิชฌาโทมนัสสะถอดถอนความยินดียินร้ายในโลกเสียได้นะถ้าดูแล้วก็เห็นร่างกายแล้วยินร้ายเกลียดร่างกายไม่ใช่ยังทำไม่ถึงขั้นยังทำไม่ถูกยังถูกอารมณ์ไม่พอใจครอบงำอยู่ถ้าทำถูกแล้วมันจะเห็นอย่างที่หลวงพ่อเห็นขี้หมานะไม่รักไม่ได้รู้สึกรักก็ไม่ได้รู้สึกเกลียดนะไม่ยินดีไม่ยินร้ายจิตก็เข้าสู่ความเป็นกลางพอจิตเข้าสู่ความเป็นกลางจิตก็ไม่ดิ้นรนจิตไม่ดิ้นรนจิตก็เข้าถึงสันติคือความสงบจิตที่อยู่ทรงอยู่กับสันติมีความสุขอันมหาศาลนะงั้นนิพพานเป็นสภาวะที่ว่างนะนิพพานังปรมังสุญญังนิพพานนั้นว่างนะนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นบรมสุขอะไรชื่อว่านิพพานความสิ้นตัณหา
เมื่อเราสิ้นตัณหาสิ้นความอยากมันก็สิ้นความดิ้นรนปรุงแต่งของจิตจิตก็เข้าถึงความสงบสุขนะอย่างถ้าเราเห็นขี้หมาใจเรารังเกียจใช่ไหมจิตเราก็ดิ้นคลุกคลักคลุกคลักแต่พอสติระลึกรู้ทันจิตที่ไม่เป็นกลางตามองเห็นรูปสติเห็นความไม่เป็นกลางจิตตั้งมั่นเป็นกลางนะหมายรู้ถูกลงไปถึงความเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุจิตก็หมดความยินดียินร้ายในกองขี้หมานะของเราดูกายนะจนหมดความยินดียินร้ายในกายนะดูกายเป็นกองขี้หมากองหนึ่งอะแต่กองนี้โตหน่อยเท่านั้นแหละหัดดูไปอันนี้ยกตัวอย่างกายนะเวทนาก็เหมือนกันเวลาความสุขเกิดขึ้นจิตยินดีพอใจรู้ทันนะราคะเกิดแล้วราคะดับจิตตั้งมั่นสัญญาหมายรู้ความสุขความทุกข์ความเฉยเฉยอะไรทั้งหลายสัญญาหมายรู้ของไม่เที่ยงอ่ะเป็นของที่เป็นอนัตตามาเองไปเองนะต่อไปปัญญามันก็เกิดสัญญาทั้งหลายไม่มีสาระแก่นสารอะไรไม่ใจมันไม่ยึดถือตัดความยึดถือออกไปได้ด้วยตัวปัญญาปัญญาเป็นตัวตัดสติเป็นตัวจับสถานการณ์นี้ไว้นะให้จิตตั้งมั่นนะสัญญาหมายรู้ลงไปแล้วปัญญาเกิดก็ตัดความเห็นผิดลงไปได้จิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางหมดความดิ้นรนปรุงแต่งความสุขหรือความทุกข์ก็เสมอกันเกิดแล้วดับเสมอกันเวลามีความสุขจิตก็ไม่หลงยินดีเนี่ยตัดอภิชฌาเวลามีความทุกข์จิตก็ไม่ยินร้ายตัดโทมนัสทิ้งไปมันละเองนะจิตไม่มีอภิชฌาไม่มีโทมนัสไม่มียินดียินร้ายสิ้นความอยากจิตก็ไม่มีความดิ้นรนจิตที่ไม่มีความดิ้นรนจิตก็เข้าถึงสันติคือนิพพานหรือเรารู้สังขารนะความปรุงดีปรุงชั่วอย่างโลภโกรธหลงเกิดขึ้นอย่างความโลภเกิดขึ้นสติระลึกรู้พบความโลภดับไปเลยนะดับทันทีจิตจะตั้งมั่นขึ้นมานะสตินะระลึกลงไปอีกนะเวทนาสังขารความโลภอะไรที่เกิดขึ้นตะเกียมันมาเองมันไปเองมันมาเองมันไปเองตัวกิเลสเนี่ยนะเวลาดูตามหลังนะจะไม่เหมือนร่างกายดูกายเดี๋ยวนี้กำลังเคลื่อนไหวแต่ถ้าดูโลภโกรธหลงอะไรเงี้ยเมื่อกี้โกรธในตอนนี้จิตตั้งมั่นแล้วสัญญามันเข้าไปพิจารณานะไปดูจะเห็นเลยความโกรธมันมาเองไปเองไม่ได้ดับมันนะสติระลึกปุ๊บมันดับเองอีกเกิดเองดับเองมาเองไปเองนะไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเนี่ยนี่ดูสังขารนะดูอย่างเดียวกันนะใช้หลักอันเดียวกันนะเครื่องมือก็คือมีสติมีจิตใจตั้งมั่นคือสมาธินะมีสติมีสัญญาหมายรู้ถูกปัญญาเกิดเพื่อตัดความเห็นผิดทั้งหลายถ้าปัญญาแก่กล้ามากๆก็เป็นโลกุตระปัญญาเป็นปัญญาที่เกิดในอริยมรรคนะถ้าปัญญาระดับที่เกิดในอริยมรรคเป็นโลกุตระปัญญานะสัญญาที่เกิดร่วมตรงนั้นก็เป็นสัญญาในระดับโลกุตระนะนั้นในโลกุตระไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยบอกแล้วว่าสัญญาเกิดร่วมกับจิตทุกดวงในโลกุตระจิตก็มีสัญญาในโลกุตระจิตก็มีเวทนาในโลกุตระจิตก็มีมนสิการการที่จิตจะไปหมายรู้อารมณ์ในโลกุตระจิตก็มีความเป็นหนึ่งนะเอกคตารู้อารมณ์ได้อันเดียวทีละอันงั้นในโลกุตระไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเลยนะจิตก็มีเป็นโลกุตระจิต
องค์ธรรมที่เกิดร่วมกับจิตเรียกว่าเจตสิกก็เป็นโลกุตระเจตสิกนะก็ทำหน้าที่ของมันกิเลสก็ทำหน้าที่สร้างภพสร้างชาติให้เรานะมรรคอริยมรรคก็ทำหน้าที่ล้างภพล้างชาติให้เราอริยผลไม่ทำหน้าที่นะทำหน้าที่กันจบตรงที่อริยมรรคอริยผลคล้ายๆได้รับรางวัลแล้วการต่อสู้อันเหน็ดเหนื่อยได้จบสิ้นลงแล้วนะรับรางวัลใหญ่แล้วก็รอรางวัลแจ็คพอตที่จะตามมาอย่างถ้าเราภาวนานะจนถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราได้รับรางวัลยิ่งใหญ่นะในที่ได้ดำรงชีวิตอยู่ตอนนี้ที่ยังเหลือชีวิตอยู่แล้วเวลาคิดถึงนิพพานนะคิดถึงวันนี้อีกไม่นานนะจะได้รับรางวัลพิเศษได้แจ็คพอตอันใหญ่เลยพระเจ้าท่านบอกว่าพระอรหันต์นะเหมือนคนที่ทำงานเสร็จแล้วแล้วกำลังรอรับค่าจ้างรับรางวัลยิ่งใหญ่อยู่ใจในระดับของอริยผลนะนั่นจะเป็นใจที่ไม่ได้ดิ้นต่อในขั้นอรหัตผลนะก็มองวาระที่ธาตุขันธ์จะแตกจะดับนะไม่ได้กลัวเพราะว่าธาตุขันธ์นะไม่เกี่ยวข้องอะไรแก่จิตที่บริสุทธิ์ออกมาแล้วคนละเรื่องกันไม่เกี่ยวกันขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ของเราไม่เห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์เพราะฉะนั้นพอขันธ์เราจะแตกเราจะตายเรากลุ้มใจพระอรหันต์ท่านเห็นขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ตัวทุกข์จะตายร่าเริงนะแทนที่จะเศร้าหมองนะร่าเริงหมดภาระแล้วไม่ต้องดูแลมันต่อไปแล้วตื่นเช้าไม่ต้องพามันเข้าส้วมแล้วไม่ต้องพามันแปลงฟันแล้วไม่ต้องหาข้าวมากินแล้วหมดภาระสบายงั้นเราภาวนาไปนะไปทบทวนที่หลวงพ่อสอนวันนี้ดูร่างกายเราเหมือนขี้หมากองหนึ่งดูไปเรื่อยๆวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้ว่าจะเทศง่ายๆแล้วมันรู้สึกยากทุกทีนะเทศง่ายๆเทศมาเยอะแล้วหลวงพ่อเทศมาประมาณ 2,000 กันแล้วนะหาพระที่เทศเยอะอย่างหลวงพ่อนะหายากนะเทศมา 2,000 กันนะไม่มีตำรับตำราไม่ได้ท่องวางสคริปต์อะไรมาเขียนนะมาดูหน้าพวกเราแล้วค่อยเทศเอาขอให้ขี้หมาทั้งหลายเจริญสติไว้เนาะส่งกันบ้านเบอร์หนึ่งภาวนาเริ่มเข้ามาที่จิตเห็นจิตทำงานได้เองแต่ยังเป็นเราอยู่เดี๋ยวเผลอเดี๋ยวเพ่งเจริญแล้วก็เสื่อมแต่ตอนเสื่อมยังไม่เป็นกลางจิตยังดิ้นรนพอรู้ทันว่าไม่เป็นกลางก็จะค่อยๆตั้งหลักได้ใหม่รู้สึกการภาวนาเป็นหน้าที่ที่ต้องทำขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำต่อด้วยค่ะไปทำอีกแหละทำอย่างเนี้ยถ้าทำไปเรื่อยๆทำจนมันพอแหละมันเหมือนกินข้าวนะครูบาอาจารย์ท่านเทียบการปฏิบัติเหมือนการกินข้าวยังไม่อิ่มก็กินไปก่อนถึงเวลาอิ่มแล้วมันก็รู้เองอะเวลากินข้าวอิ่มแล้วเรารู้ไหมใครอิ่มแล้วยังไม่รู้มีไหมไม่มีหรอกเวลาเราภาวนานะถึงจุดที่มันอิ่มมันก็อิ่มเองแหละตอนนี้ยังหิวอยู่ไปภาวนาต่อทำถูกแล้วเบอร์สองช่วงแป๊บหนึ่งเบอร์หนึ่งจิตมันไม่เข้าที่รู้ป่ะมันไม่เข้าฐานที่เดียวอยู่ข้างนอกนิดนึงรู้สึกไหมอย่าดึงรู้สึกเปล่าว่าพยายามไปดึงมันอย่าไปดึงมันรู้เฉยๆอย่าไปเค้นจิตนะรู้เฉยๆเบอร์สองช่วงนี้จิตฟุ้งซ่านมากหลงคิดบ่อยบางครั้งหดหู่เศร้าหมองพยายามมีสติรู้ทันยังปฏิบัติในรูปแบบทุกวันแต่รู้สึกว่าคุณภาพลดลง
จิตมีกำลังไม่พอเดินจงกรมแล้วใจสงบได้เร็วกว่านั่งสมาธิเครื่องอยู่ของจิตคือลมหายใจและพุทโธขอคำแนะนำเพื่อการพัฒนาค่ะจิตมันยังไม่เป็นกลางนะให้รู้ทันไปจิตมันมีความเศร้าหมองแทรกเข้ามาก็รู้เอาเห็นความเศร้าหมองเหมือนคนเดินผ่านหน้าบ้านไม่เกี่ยวกับเราไม่ต้องแก้ไขนะจิตซึมเศร้าอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปแก้มันให้รู้เฉยๆเห็นความซึมความเศร้าอะไรเนี่ยผ่านมาผ่านไปเหมือนเห็นคนอื่นเดินผ่านหน้าบ้านอ่ะไม่เกี่ยวกับเราตรงนี้หลงนะหลงหนึ่งแวบดูออกเปล่าเมื่อกี้เห็นไหมหน้าเรายิ้มลองพยักหน้าสิเห็นร่างกายเคลื่อนไหวไหมไปเคลื่อนไหวนะดีกว่านั่งจะเดินก็ได้จะทำงานบ้านก็ได้เคลื่อนไหวไว้เราเห็นร่างกายมันทำงานไปเรื่อยๆดูอย่างนี้นะไปนั่งสมาธิอะไรต่ออะไรนะจิตมันถูกอารมณ์ซึมๆเศร้าๆเนี่ยมันครอบออกได้เคลื่อนไหวไว้เบอร์ 3เบอร์ 3ปฏิบัติในรูปแบบนั่งสมาธิภาวนาพุทโธดูลมหายใจพร้อมๆกับท้องพองยุบพยายามรู้ให้ทันจิตมีสติบ้างแต่อาจขาดสติแล้วหลับบ่อยหากเวลาใดเหนื่อยฟุ้งหรือง่วงจะนั่งสมาธิดูจมูกหายใจและภาวนาพุทโธหรือบางครั้งฟัง YouTube หลวงพ่อขณะภาวนาช่วงนี้รู้สึกฟุ้งบ่อยหลับบ่อยที่ปฏิบัติอยู่ถูกทางหรือไม่ขอคำแนะนำครับเอาร่างกายมาช่วยนะดูจิตอย่างเดียวไม่มีแรงพอการดูจิตจะให้เกิดปัญญาได้เนี่ยสมาธิต้องดีนะเพราะจิตมันเป็นของว่องไวจิตเราแวบนิดเดียวดูไม่ออกงั้นช่วงที่กำลังมันตกอย่างเนี้ยรู้สึกร่างกายไว้เห็นไหมร่างกายมันนั่งอยู่นะร่างกายมันพยักหน้ารู้สึกไหมอย่าทำจิตให้ซึมอย่างนั้นไม่เอาถอยออกมาอย่าน้อมจิตให้ซึมใช้จิตปกติเลยตรงนี้ไม่ปกติตรงนี้เคร่งเครียดไปยิ้มหวานก่อนเหมือนมีสาวมาบอกรักเราเนี่ยใช้ใจปกติอย่างเงี้ยนะแล้วก็รู้สึกที่ร่างกายไว้ลองหันซ้ายหันขวาสิได้หลงนะเห็นไหมตอนที่จะหันทีแรกจิตหลงไปแล้วรู้สึกตัวหันไปด้วยความรู้สึกตัวสบายๆนะอันนี้คอยังฝืดอยู่นิดนึงนะยังจงใจอยู่นิดนึงเอาร่างกายมาช่วยนะเบอร์ 3ดูจิตอย่างเดียวไม่ไหวเดี๋ยวหลับเบอร์ 4ใช้คำภาวนาไตรสรณคมเป็นเครื่องอยู่ฟุ้งซ่านหลงไปอยู่กับความคิดบ่อยๆเห็นความโกรธความดุร้ายในตัวเองจึงตั้งใจสำรวมระวังในศีล 5ในรูปแบบไหว้พระสวดมนต์เวลานั่งสมาธิบางครั้งมีอาการง่วงก็จะเดินจงกรมร่วมด้วยเป็นประจำทุกวันระหว่างวันฟังธรรมะหลวงพ่อและรู้สึกร่างกายร่วมด้วยเวลาทำงานที่ฝึกอยู่ถูกหลักแล้วหรือยังคะถูกนะทำไปเรื่อยๆอย่าแต่งจิตให้ซึมนะสงสัยรู้ว่าสงสัยรู้ลงปัจจุบันไปเรื่อยเนี่ยร่างกายขยับรู้สึกร่างกายขยับรู้สึกที่จริงการทำกรรมฐานนะไม่ต้องทำกรรมฐานโดยใช้กรรมฐานอะไรเยอะแยะมากมายหรอกนะมีอย่างสองอย่างก็พอละถ้าอันนี้ก็ทำอันนี้ก็ทำอันนี้ก็ทำมันเป็นภาระของจิตมากไปนะจะดูกายก็ดูไปไม่ต้องดูกายด้วยดูจิตด้วยดูเวทนาด้วยอะไรเงี้ยเป็นงานที่เยอะเกินแล้วภาวนาแล้วมันจะเครียดภาวนาไปชิวๆแต่ไม่เพลิดเพลิน
เนี่ยใจเมื่อกี้ดีนะตรงนี้ไม่ใช่ละเมื่อกี้มันเป็นธรรมชาติไม่ได้ไปยุ่งกับมันตอนนี้ไปประคองไปรักษามันให้มันนิ่งๆไม่ต้องบังคับให้มันนิ่งให้ใจปกติธรรมชาติของจิตนั้นนะเดิมมันประพัดสอนมันผ่องใสอยู่แล้วแต่เศร้าหมองเพราะโลภโกรธหลงที่มันผ่านเข้ามางั้นเวลาเราภาวนาถ้าทำด้วยความโลภนะใจก็ไม่ผ่องใสสักทีทำแล้วก็หงุดหงิดมีความโกรธใจก็ไม่ผ่องใสใช้จิตใจธรรมดาธรรมดารู้สึกไปแป๊บเดียวก็สงบแล้วตัวนี้ตึงไปสงสัยเก่งนะสงสัยรู้ว่าสงสัยไปเลยขณะนี้ยังประคองอยู่นิดหนึ่งรู้สึกไหมมันมีตัวนิ่งอยู่นิดหนึ่งฆ่ามันให้ตายไปเลยตัวทวงความเจริญนะอย่าไปรักษามันให้ดูขันมันทำงานไม่ใช่ให้ไปรักษาขันเอาไว้ตัวจิตมันทำงานไม่ใช่ไปรักษาจิตเอาไว้อย่าแต่งจิตอย่างนี้นี่แต่งจิตให้ซึมใช้จิตปกติไม่แต่งมันนะไปทำต่อไปเรียนเยอะเกินเดี๋ยวงงเพราะเป็นคนขี้สงสัยสงสัยรู้ว่าสงสัยจบไม่ต้องหาคำตอบเบอร์ห้าภาวนามาระยะหนึ่งรู้สึกจิตมีกำลังมากขึ้นเจริญสติระหว่างวันส่วนใหญ่เห็นสภาวะเกิดขึ้นแต่เห็นดับบ้างเป็นบางครั้งช่วงไหนมีสมาธิดีหน่อยเห็นโทสะราคะเกิดขึ้นก็คอยตามดูเห็นสภาวะดับไปแต่ความอึดอัดทางกายที่มาด้วยยังไม่ดับก็คอยดูต่อจนมันดับไปปฏิบัติมาถูกทางไหมครับถูกนะแต่มันยังมีการประคองจิตอยู่นิดหนึ่งยังไปประคองจิตให้มันนิ่งๆอยู่รู้สึกไหมจิตขณะนี้กับจิตตอนที่ไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยยังมีความต่างคิดถึงจิตตอนเด็กๆจิตตอนเด็กๆนะเจอของถูกใจก็หัวเราะเจอของไม่ถูกใจก็ร้องไห้จิตเป็นธรรมดาเด็กไม่มีสติเท่านั้นนะของเรามีสติแต่จิตเราไม่ธรรมดาเราไปทำให้มันนิ่งๆอย่าไปทำมันนิ่งรู้ความเปลี่ยนแปลงที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะเบอร์ห้าที่มันนิ่งตรงนี้เพราะมันกลัวหลวงพ่อนะมันเร่อที่ทำอยู่ทำถูกแล้วละดีทำได้ดีสังเกตไหมเมื่อกี้มีความสุขพอเราไปเห็นมันเข้าเราก็ไปรวบเข้ามาให้มันทื่อๆเอาไว้นะอย่าไปดึงจิตให้มันทื่อๆนะอย่าไปแทรกแซงจิตเนี่ยพอเราไม่คาดแทรกแซงนะมันโล่งเลยนะโปร่งโล่งสบายนะเนี่ยจิตมันมีสมาธิขึ้นมาแล้วต่อไปก็เดินปัญญาได้เห็นรูปมันเคลื่อนไหวไม่ใช่เรานะเห็นสุขทุกข์ดีชั่วเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เราไปนะเบอร์หกรอนานกลุ้มใจเต็มทีแล้วเบอร์6เมื่อก่อนดูจิตสติสมาธิไม่พอทำให้ฟุ้งในธรรมะเลยกลับมาตั้งหลักใหม่มาดูกายสติสมาธิดีขึ้นจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวดีกว่าดูจิตใช่สมาธิถูกไหมถูกขอหลวงพ่อเมตตาสั่งสอนการปฏิบัติต่อไปค่ะรู้สึกกายไปเฉลยนี้ใส่เล่าไปดูจิตไม่ได้นะดูกายไปก่อนเดี๋ยวมันเห็นจิตเองแหละทำถูกนะถูกอย่างดีด้วยทำไปเรื่อยๆร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายไหวรู้สึกนะไม่ไปบังคับเบอร์5บังคับจิตอยู่นิดนึงมันชินนะมันเคยเบอร์6หลงแล้วทราบไหมนะรู้สึกร่างกายไหม ดูจิตไม่ได้จิตมันหลงเก่งกายมันไม่หายไปไหนจิตมันหายเก่งดูกายไปเบอร์7เคลื่อนไหวรู้สึก
ฝึกใส่ใจให้มีวิหารธรรมมีหน้าที่ทำงานบ้านดูกายเคลื่อนไหวหงุดหงิดรู้ไม่พอใจรู้สุขทุกข์ผ่านมาผ่านไปหลงรู้แล้วก็เริ่มมีวิหารธรรมว่างจะนั่งดูลมหายใจเห็นจิตไหลไปเพ่งลมพอจะได้หลักเห็นจิตไหลสวดมนต์หลงแล้วรู้ก็จะนั่งสมาธิขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติต่อไปค่ะมันยังฟุ้งอยู่นิดหน่อยนะงั้นเคลื่อนไหวเวลาเราทำงานนะเคลื่อนไหวเรารู้สึกทำถูกแล้วล่ะนะนี่พอเราทำงานมากๆเวลามานั่งบางทีจะเคลิ้มง่ายนะเคลื่อนไหวดีกว่าเคลื่อนไหวไหมทำได้ดีนะอยู่เยอรมันแล้วนี่ที่ไหนเบอร์ 8เบอร์ 8ในรูปแบบเช้าเย็นนั่งสมาธิครั้งละ30 นาทีเจริญสติในชีวิตประจำวันใช้พุทโธจิตหลงไปคิดแล้วรู้ขอหลวงพ่อแนะนำกรรมฐานที่ถูกจริตครับทำไปเถอะที่ทำอยู่ใช้ได้อยู่ทำให้มันพอรู้สึกไหมจิตมันมีกำลังมากขึ้นมันตั้งมั่นโดยที่เราไม่ได้เจตนานะดีทำอีกนี่พอมีกำลังแล้วอย่าให้จิตมันเฉยอยู่นะหมายรู้กายหมายรู้สุขทุกข์ดีชั่วอะไรเนี่ยลงเป็นไตรลักษณ์ไปเรื่อยๆวันนี้เทศให้ฟังพอสมควรนะ1 ชั่วโมงพอดีเป๊ะๆเลยช่วงนี้หมอเขามาบอกนะว่าพวกเด็กเล็กๆเป็นโควิดเยอะเอามาติดผู้ใหญ่ที่บ้านแต่ว่าติดเยอะแต่ว่าไม่รุนแรงแต่เราไม่ติดได้ก็ดีถ้าติดแล้วก็รักษาตัวอย่าไปแพร่เชื้อนะดูแลตัวเองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะพายุเข้าวัดนะต้นไม้เสียหายไปเยอะเลยนี่พระไปขนต้นไม้ที่มันโค่นๆนะเอาไปทิ้งกันมีหน้าที่ดูแลวัดก็ดูแลไปนิยมช่วยหลวงพ่อนิดหนึ่งนะที่นี่ขยะมันเยอะก็พวกเราเอามานะขยะส่วนไหนที่เราเอามาเนี่ยเราเอากลับได้ก็ดีนะอย่าเอากลับไปไม่ต้องถวายไว้ที่นี่หรอกนะขนเดี๋ยวลำบากรถขยะนะเขาจะมาแถวนี้อาทิตย์ละวันหนึ่งนี่พวกเรามันจำนวนเยอะวันหนึ่งหลายร้อยคนหลวงพ่อถึงบอกว่าเอาจะกินข้าวเอากล่องอะไรของเรามานะกินเสร็จแล้วกลับไปล้างของเราเศษอาหารอย่าทิ้งไว้วัดเอากลับไปเฉลี่ยกันออกไปเชิญกลับบ้านนะ